เมื่อพูดถึงจักรวรรดิโรมันหลายคนมักจะนึกถึงการขยายอาณาเขตพิชิตดินแดนต่างๆภายใต้การนำของจักรพรรดิและแม่ทัพผู้เก่งกาจมีการสร้างสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่อย่างสนามกีฬาวิหารสะพานอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะและหลุมศพองค์จักรพรรดิที่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามแต่นอกจากสิ่งก่อสร้างที่น่าตื่นตาที่กล่าวมาข้างต้นยังมีอีกสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันอยู่นอกกำแพงกรุงโรมนั่นคือสุสานใต้ดินหรือ Catacomb of Rome หลายแห่งทอดยาวคิดเป็นระยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตรที่สะท้อนให้เห็นถึงช่วงเวลาสำคัญในอดีตเมื่อศาสนาคริสต์เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในจักรวรรดิโรมันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามไปพร้อมกันในความลับที่ซ่อนอยู่ในสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมและก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Toyota Fortuner ความไว้วางใจแห่งผู้นำเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง 30 กันยายนนี้ครับ Toyota Fortuner Trust of the Leader1. สุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมอยู่ตรงไหนสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมตั้งอยู่ด้านนอกกำแพงเมืองตามกฎหมายโรมันที่ตราขึ้นเมื่อประมาณ 450 ปีก่อนคริสตกาลที่ระบุว่าห้ามฝังหรือเผาศพคนตายในเมืองด้วยเหตุนี้ตามเส้นทางที่ใช้เดินทางไปและกลับจากกรุงโรมจึงกลายเป็นสถานที่ฝังศพยอดนิยมเพราะสามารถเดินทางเข้าถึงได้สะดวกโดยเฉพาะถนนสายสำคัญ Via Appia Antica หรือ Appian Way ที่สร้างขึ้นราว 312 ปีก่อนคริสตกาลเป็นถนนสายแรกของชาวโรมันและเป็นที่ตั้งของสุสานใต้ดินที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดหลายแห่งหนึ่งในนั้นคือสุสานใต้ดินแห่งกาลิตตุสซึ่งเป็นเครือข่ายสุสานใต้ดินที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดโดยสุสานใต้ดินนี้เป็นสุสานอย่างเป็นทางการของคริสตจักรแห่งโรมในช่วงศตวรรษที่ 3เคยใช้เป็นสถานที่ฝังศพชาวคริสต์มากกว่าครึ่งล้านคนทั้งยังเคยเป็นหลุมฝังศพของพระสันตะปาปาหลายพระองค์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 ถึงศตวรรษที่ 4 ด้วยสุสานใต้ดินของโรมใช้งานกันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 ถึงศตวรรษที่ 5 โดยพิธีกรรมเกี่ยวกับศพในช่วงแรกมักจะเป็นการเผาศพจนถึงต้นศตวรรษที่ 2 จึงเริ่มเปลี่ยนมาเป็นการฝังศพก่อให้เกิดหลุมฝังศพที่มีการตกแต่งอย่างหรูหราที่เรียกว่าอาโคโซเลียมขึ้นมาซึ่งโดยทั่วไปจะสังเกตได้อย่างชัดเจนจากซุ้มประตูที่โค้งสวยงามด้วยผลงานศิลปะแบบคริสเตียนยุคแรกๆแตกต่างจากหลุมฝังศพแบบโลคูลุสที่บริเวณปากทางเข้ามักจะถูกปิดด้วยแผ่นหินเรียบๆเท่านั้นเมื่อสุสานใต้ดินกลายเป็นสถานที่สำหรับสักการะบูชามหาวิหารขนาดใหญ่จึงถูกสร้างขึ้นเหนือสุสานใต้ดินในช่วงศตวรรษที่ 4 ถึงศตวรรษที่ 7 เพื่อรองรับผู้แสวงบุญและนักเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อถึงศตวรรษที่ 8 ได้มีการเคลื่อนย้ายร่างของบุคคลสำคัญออกไปเก็บรักษาไว้ที่โบสถ์เพื่อความปลอดภัยและนั่นเป็นเหตุให้สุสานใต้ดินสูญเสียความสำคัญจนถูกลืมเลือนและทิ้งร้างไปอย่างสิ้นเชิงในศตวรรษที่ 12 2. สุสานใต้ดินฝังร่างชาวยิวและชาวคริสต์สุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมส่วนใหญ่ถูกจัดประเภทว่าเป็นสุสานของคริสเตียนแต่อันที่จริงนอกจากชาวคริสต์แล้วประเพณีการฝังศพในสุสานใต้ดินยังปฏิบัติกันในชุมชนชาวยิวและพวกนอกศาสนาด้วยโดยคริสตศาสนิกชนเพิ่งเริ่มเข้ามาครอบครองเครือข่ายใต้ดินในช่วงปลายศตวรรษที่ 3 จนกระทั่งศตวรรษที่ 4 สุสานใต้ดินจึงค่อยกลายเป็นของชาวคริสต์เกือบทั้งหมดเมื่อจักรวรรดิโรมันเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์อย่างเป็นทางการและเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับสุสานใต้ดินที่สร้างขึ้นโดยคริสเตียนก็เริ่มปรากฏขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 เป็นต้นมาภายในสุสานใต้ดินไม่มีการแบ่งแยกร่างของผู้เสียชีวิตโดยทั่วไปศพของคนนอกศาสนาจำนวนมากก็จะวางเคียงข้างกับศพของชาวคริสต์สิ่งนี้บ่งชี้ว่าการแบ่งแยกระหว่างคนนอกศาสนาและคริสเตียนทั้งในตอนที่มีชีวิตและหลังความตายนั้นเป็นเพียงความเชื่อของคนสมัยใหม่ปัจจุบันมีสุสานใต้ดินหลงเหลืออยู่มากกว่า60แห่งในกรุงโรมโดย6สุสานเป็นของชาวยิวโดยเฉพาะซึ่งสุสานใต้ดินเหล่านั้นถือว่ามีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์เนื่องจากเป็นแหล่งวรรณคดีของชาวยิวที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศอิสราเอล 3. ศาสนาคริสต์ในจักรวรรดิโรมันมีการค้นพบภาพที่แสดงให้เห็นถึงการกำเนิดของศาสนาคริสต์ในสุสานใต้ดินหลายแห่งโดยในช่วงก่อนศตวรรษที่ 3 กลุ่มผู้นับถือศาสนาคริสต์เป็นเพียงชนกลุ่มน้อยของประชากรชาวโรมันและมักถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นมิตรด้วยเหตุนี้ศิลปะในหลุมฝังศพของคริสเตียน
ในสุสานใต้ดินจึงมีความคล้ายกับศิลปะกรีกโรมันแบบดั้งเดิมในช่วงที่ศาสนาคริสต์ยังไม่เป็นที่ยอมรับชาวคริสต์ใช้ภาพที่เป็นกลางทางศาสนาเพื่อซ่อนเร้นตัวตนและความเชื่อที่มีต่อศาสนาคริสต์โดยประมาณค.ศ. 150 ถึง 215 นักปรัชญาคริสเตียนเคลเมนต์แห่งอเล็กซานเดรียได้เขียนถึงความพยายามดังกล่าวเอาไว้ว่าให้ตราประทับของเราเป็นรูปนกพิราบหรือปลาหรือเรือที่แล่นไปในลมที่พัดแรงหรือพิณดนตรีที่โพลีคราติสใช้หรือสมอเรือที่เซลิวคุสแกะสลักไว้และถ้าตราประทับนั้นเป็นชาวประมงก็จะนึกถึงอัครสาวกและเด็กๆที่ถูกดึงขึ้นมาจากน้ำเพราะเราจะต้องไม่วาดภาพใบหน้าของรูปเคารพพวกเราถูกห้ามไม่ให้ยึดติดกับรูปเคารพและห้ามวาดดาบห้ามวาดธนูเพราะเราแสวงหาสันติภาพห้ามวาดถ้วยเพราะเรามีสติสัมปชัญญะจวบจนกระทั่งมีการประกาศใช้กฎหมายใหม่ของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชการนับถือศาสนาคริสต์ไม่เพียงเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นแต่ยังได้รับเกียรติอย่างสูงอีกด้วยซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับสุสานใต้ดินรวมถึงการสร้างผลงานศิลปะเกี่ยวกับความตายในแบบของคริสเตียนโดยในศตวรรษที่ 4 มีการสร้างรูปแบบศิลปะคริสเตียนที่ชัดเจนขึ้นมาและเป็นครั้งแรกที่ภาพของพระคริสต์ได้แพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวาง 4. สุสานใต้ดินต้นกำเนิดศิลปะคริสเตียนในจักรวรรดิโรมันสุสานใต้ดินยังมีบทบาทสำคัญในการบันทึกพัฒนาการของศิลปะคริสเตียนยุคแรกๆก่อนศตวรรษที่ 4 ที่ชาวคริสต์ในโรมันยังไม่เป็นที่ยอมรับจะใช้รูปคนเลี้ยงแกะนกฟีนิกซ์สมอเรือนกพิราบปลาและนกกาน้ำเป็นลวดลายตกแต่งหลุมฝังศพของคริสเตียนซึ่งรูปภาพเหล่านี้ได้รับการดัดแปลงให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับคำสอนของศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นเรื่องยากเกินกว่าที่ผู้ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์จะเข้าใจได้หนึ่งในรูปภาพที่ได้รับความนิยมมากที่สุดและปรากฏมากกว่า100 ครั้งในสุสานใต้ดินคือภาพผู้เลี้ยงแกะที่ดีซึ่งเชื่อกันว่าผู้เลี้ยงแกะเป็นตัวแทนของพระคริสต์ในยุคแรกๆขณะเดียวกันก็มีความคล้ายคลึงอย่างมากกับคนแบกแกะของกรีกโบราณซึ่งเป็นรูปของเทพเจ้าเฮอร์มิสที่ใช้รำลึกถึงการบูชายันแกะตัวผู้อย่างเคร่งครึมโดยรูปภาพผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่เก่าแก่ที่สุด2 ภาพถูกพบในสุสานใต้ดินแห่งโดมิทิลาศิลปะคริสเตียนในสุสานใต้ดินโดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น2 ประเภทใหญ่ๆคือยุคก่อนคอนสแตนตินราวคริสต์ศักราชที่1 ถึง 325และหลังยุคคอนสแตนตินประมาณค.ศ. 325 ถึง 525 โดยหลังจากพระราชกฤษฎีกาแห่งมิลานของจักรพรรดิคอนสแตนตินและพระราชกฤษฎีกาแห่งเมืองเทสซาโลนิกาของจักรพรรดิธีโอโดเซียสที่ 1ซึ่งประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติของจักรวรรดิโรมันในปี 381 คริสเตียนในโรมันก็ได้รับอิสระเสรีภาพมากขึ้นผลที่ตามมาคือศิลปะภายในสุสานใต้ดินเริ่มแสดงเรื่องราวจากพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ตัวอย่างห้องสำคัญเช่นภายในโบสถ์กรีกของสุสานใต้ดินแห่งพริสซิลลาและภายในห้องศีลศักดิ์สิทธิ์ของสุสานใต้ดินแห่งกาลิตตุสมีเรื่องราวจากพันธสัญญาเดิมหลายเรื่องปรากฏอยู่ในห้องรวมถึงเรื่องราวของบุคคลสำคัญของศาสนาคริสต์อย่างโนอาห์อับราฮัมหรือโมเสสก็ปรากฏให้เห็นเช่นกัน 5. เยี่ยมชมสุสานใต้ดินเรียนรู้ประวัติศาสตร์แห่งกรุงโรมหลังจากสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่ราวศตวรรษที่ 12ก็ไม่มีใครแตะต้องเลยจนกระทั่งปี 1578 เมื่อคนงานบังเอิญไปเจอโพรงใต้ดินที่ถนนวีอาซาราเรียนูโอวาก่อนจะพบว่ามันคือสุสานใต้ดินแห่งหนึ่งที่ถูกลืมเลือนไปปัจจุบันมีสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมหลายแห่งเปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้โดยสุสานใต้ดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือสุสานใต้ดินแห่งกาลิตตุสและสุสานใต้ดินซานเซบาสเตียโนที่ตั้งอยู่ใต้ถนนวีอาแอปเปียแอนติกาส่วนสุสานที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดคือสุสานใต้ดินแห่งโดมิทิลาตั้งอยู่ไม่ไกลจากสุสานใต้ดินวินยารันดาดินีซึ่งเป็นสุสานของชาวยิวส่วนอีกด้านหนึ่งของเมืองจะมีสุสานใต้ดินอีก2 แห่งที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้แก่สุสานใต้ดินแห่งพริสซิลลากับสุสานแห่งนักบุญแอกเนสที่ตั้งอยู่ใกล้กันโดยทั่วไปสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมทั้งหมดที่เหลืออยู่จะแบ่งออกเป็น2 ประเภทได้แก่สุสานใต้ดินของคริสเตียนกับสุสานใต้ดินของชาวยิวซึ่งส่วนใหญ่เป็นสุสานของคริสเตียนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกผ่านคณะกรรมาธิการสันตะปาปาเพื่อโบราณคดีศักดิ์สิทธิ์สุสานใต้ดินเหล่านี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยเหตุผลหลายประการเปิดเผยให้เห็นถึงต้นกำเนิดของศิลปะคริสเตียนยุคแรก
และบันทึกถึงการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ของจักรวรรดิโรมันซึ่งเป็นกระบวนการที่หล่อหลอมจนกลายเป็นศาสนาคริสต์ในดินแดนยุโรปอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน